เนื่องในสุภมงคลสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2564นี้ผมขอเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชได้โปรดอภิบาลและประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทรงพระเกษมสำราญและทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่วมเกล้าแก่ประสบนิกรชาวไทยตราบจิรัติติการเทอญในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ผมขอส่งความสุขมายังประชาชนชาวไทยทุกคนขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถืออีกทั้งพระบารมีอันแผ่ไพศาลของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนชาวไทยจงประสบความสุขความเจริญมีสุขภาพพรรณบัยสมบูรณ์แข็งแรงและสำฤทธิผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการสวัสดีปีใหม่ครับ